จำได้ไหมที่มีการตัดต้นยางนานะคะที่วัดกระดานอำเภอบ้านนาที่จังหวัดนครนายกแล้วก็ทำให้ค้างคาวที่มันเกาะอยู่ตามต้นไม้ค้างคาวแม่ไก่ใช่ไหมแล้วหนีไม่ทันไงพี่เจตตายอะนะโอ้โหตัดปุ๊บมันล่วงตายกันเป็น100 ตัวทีนี้เขาไม่ได้ตัดไปหมดทุกต้นก็ยังคงเหลือต้นบางยางนาบางต้นอยู่ซึ่งอายุมันเป็น100 ปีทีนี้บางทีข้างในมันผุคือเขาบอกต้นที่ผุไม่ได้ตัดแต่ต้นที่ตัดไม่ได้ผุทีนี้ที่เหลือไว้มันผุไงแล้วพอลมพัดมาแรงๆมันก็ล้มเองตามธรรมชาติทีนี้โอ้โหค้างคาวที่มันเกาะอยู่เขาบอกคราวนี้ไปอีกเกือบ800 ตัวโอ้ตายเกลื่อนเลยเหรอเยอะขนาดนี้เลยนะคุณผู้ชมเอาไปดูภาพกันหน่อยค่ะดูสิที่ทั้งเจ้าหน้าที่ชาวบ้านต้องไปช่วยเหลือกันนะแล้วเขาบอกเห็นแล้วมันเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะถ้าเป็นชาวบ้านในพื้นที่อ่ะคือเขาก็มีความผูกพันแหละเพราะว่าอยู่กับค้างคาวมาตั้งแต่เกิดเป็น10 ปีแล้วก็ค้างคาวกับที่วัดเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรียกว่าเป็นของคู่กันใช่ เป็นสิ่งที่สร้างชื่อให้กับชุมชนด้วยซ้ำนะคนสิ่งที่ใครมาเห็นก็เรียกว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์อ่ะค้างคาวแม่ไก่วัดกระดานอะไรอย่างนี้ใช่ไหมใช่ค่ะเนี่ยที่ยังพอเหลือรอดไว้อยู่ใช่บางตัวมันก็เจ็บนะดูสภาพบางตัวแบบมันจะไม่ไหวคานอยู่ที่พื้นมันอาจจะแบบเจ็บปีกเจ็บตัวอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยคุณผู้ชมต้องพยายามอันนี้ก็คือตัวไหนที่ยังพอไหวนะเอามาใส่กรงเพื่อที่จะเคลื่อนย้ายให้มันไปเกาะที่ต้นไม้ต้นอื่นเพราะว่าตอนที่ล้มมันก็คือมันก็ไม่ทันตั้งตัวเนอะมันก็บ้านของมันอ่ะพอล้มไปเนี่ยพี่เจษดูภาพนี้สิโอ้ยเห็นแล้วแบบกระดึบเจ็บปวดใจเลยอ่ะครับแล้วตายไปอย่างที่บอก800 กว่าตัวเลยเหรอใช่ค่ะมันบินไม่ทันมันโอ้โหล่วงลงมาตายกันนะคะเจ้าหน้าที่ก็ต้องเร่งตัดต้นไม้ที่ล้มเพื่อที่จะช่วยชีวิตค้างคาวแม่ไก่ให้ได้มากที่สุดนะคะขณะที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชก็ส่งทีมสัตวแพทย์เข้าพื้นที่ไปช่วยดูแลเพราะว่าพอตายเป็น800 ตัวแล้วด้วยความเป็นค้างคาวเอาจริงๆมันก็เป็นสัตว์ที่ต้องระวังอาจจะเป็นเรื่องของเชื้อโรคต่างๆใช่ไหมก็ต้องเก็บซากต่างๆให้เรียบร้อยนะคะก็ใส่ถุงดำแล้วก็จะนำไปทำลายซากตามขั้นตอนส่วนตัวที่เจ็บแยกใส่กรงเอาไว้เดี๋ยวนำไปรักษาอนุบาลนะคะที่ศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าที่1นครนายกที่ตำบลเขาพระอำเภอเมืองนครนายกส่วนตัวไหนที่ตอนนั้นอาจจะโชคดีหน่อยหนีได้ทันบินหนีทันดูมันยังแข็งแรงอยู่เอาตัวมาดูแล้วไม่ได้มีบาดแผลบาดเจ็บอะไรก็อาจจะไม่อยากเคลื่อนย้ายเอาไปเกาะไว้ที่กิ่งไม้ต้นอื่นให้ก็ไปเกาะกิ่งอื่นให้มันใช้ชีวิตตามปกติไปนะคะเอาลองฟังเสียงเจ้าหน้าที่กันหน่อยค่ะสำหรับตัวซากทั้งหมดรวมแล้ว757ซากนะครับแล้วก็ตัวที่เป็นแล้วก็ได้รับบาดเจ็บบ้าง42ตัวนะครับสำหรับซากเนี่ยเราก็จะดำเนินการตามระเบียบว่าด้วยการทำลายซากนะครับแล้วก็สำหรับตัวเป็นเนี่ยเราก็รักให้สัตวแพทย์รักษาตามขั้นตอนนะครับจะบอกว่าตัวเลขเนี่ยบอกไปว่าเกือบ800 ตัวอาจจะบางคนอาจจะคิดว่ามันจะเป็นไปได้เหรอต้นไม้ล้มทีเดียวตายกันเป็นเบื่อขนาดนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่เขายืนยันตัวเลขคือ757ตัวเขาเกาะตามกิ่งที่เจอเป็นซากแล้วก็ยังบาดเจ็บอีกเกือบ50 ตัวนะคะก็มีประชาชนที่อยากจะช่วยเหลือนะก็สามารถนำอาหารนำกรงหรือว่าผ้าขนหนูหรือผ้าที่สามารถบังแสงหรืออุปกรณ์ทางการแพทย์เนี่ยมาช่วยสนับสนุนในการรักษาพยาบาลค้างคาวแม่ไก่ได้ที่ศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าที่1นครนายกนะคะใครอยากจะช่วยก็เป็นสะพานบุญบอกให้แล้วกันนะครับเอาพวกของที่แบบว่าอยากจะได้พวกผ้าขนหนูใช่ไหมผ้าเพื่อต่างๆที่เอาไว้บังแสงหรือว่าแบบพวกอุปกรณ์ที่แบบว่าช่วยทำแผลทำแผลให้เขาเอาพวกอาหารนี้ก็ได้เนาะแล้วก็อยากให้ตรวจสอบต้นยางนาที่เหลือเพราะว่าก็กลัวไม่รู้ต้นอื่นจะมีปัญหาอีกหรือเปล่าเพราะว่าอย่างที่บอกมันอายุเป็น100 ปีมันก็ผุมันก็กร่อนแล้วเขาบอกว่าบางทีเนี่ยก็คือเหมือนเอาไฟไปสุมไปจุดไฟนู่นนี่นั่นแล้วมันก็ทำให้ต้นไม้อ่อนแอเข้าไปใหญ่ช่วงนี้ฝนตกเยอะด้วยฝากตรวจสอบกันด้วยนะคะ